นะครับเครื่องบินบินมาแล้วครับโอ้โหยังผ่านสายไฟฟ้า ไม่หรอกเขาแบบอยู่เหนือกว่านั้นเยอะแถวบ้านคนเลยครับใช่ใช่นี่ครับผ่านจะมองงามวงวานนี่ครับโอเคครับไปตรงนั้นแล้วครับแป๊บเดียวจริงๆเร็วมาก